วน passage ที่2นะคะ passage ที่2เราลองมาดูกันนะคะ for years นะคะ for years เติม s หลายปีนะคะหลายปีปีนะคะเติม s เป็นคำนามนับได้เติม s scientists นักวิทยาศาสตร์หลายคนด้วยนะเติม s believe เชื่อคำกริยา the brain structure เชื่ออะไรเชื่อว่าโครงสร้างของสมองนะคะ structure โครงสร้าง brain เป็นคำนามแต่มี apostrophe s มาเจอ3ทีเลยใน passage 2 อันเนี้ยโครงสร้างของสมองนะคะ apostrophe s could be changed could อันนี้ก็มาจาก could not นั่นเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นคำกริยาก็คือ be changed เป็น passive voice แต่แสดงการปฏิเสธนะคะประโยคปฏิเสธ could ก็เป็นกริยาช่วยที่มาทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ the new science วิทยาศาสตร์อันใหม่นะคะวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ science สมัยใหม่ of neuroplasticity คำนามหมดเลย the new science คำนามscience คำนามนะคะ neuroplasticity การทำ plastic surgery คือการเสริมเหมือนเสริมสวยอะทำพลาสติกนี่คือเสริมสวยทางด้านประสาทนะคะแต่ดิฉันก็ต้องบอกนิดนึงว่าตั้งแต่คำว่า the จนถึง plasticity นี้ก็คือเป็นนามวลีแม้ว่า new เนี่ยจะเป็น adjective ที่ขยายคำว่า science ก็ตามแต่พอมาประกอบกันแล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่คำว่า the new science of neuroplasticity นี่ก็คือเป็นประธานของประโยค says นะคะ say กล่าวว่า that's not the case มันไม่ใช่ says เป็น verb is เป็น verb the case เป็น noun and argue แล้วก็โต้แย้งนะคะให้เหตุให้ผล argue เป็น verb the brain ว่าสมองเนี่ย is much more flexible โอ้ยมีความยืดหยุ่นอย่างมากนะคะ is ท่านเห็นหลายทีแล้วนะคะเป็นกริยาช่วย is much more flexible เป็น adjective ใช้ตามหลังverb to be แต่อันนี้เขาเป็นการเปรียบเทียบแล้วใช้คำว่า much more นี่เป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ more flexible แต่มันมากเขาเลยเติมคำว่า much ลงไป than more บวก adjective บวก than เสมอเพราะเป็นรูปแบบของภาษานะคะที่การเปรียบเทียบขั้นกว่านี่จะต้องมีคำว่า than นะคะเพราะนั้นเวลาไปทำข้อสอบ TOEFL error recognition error analysis เขาจะมีคำว่า more แต่เขาจะตัด than ทิ้งหรือมีคำว่า than แต่แทนที่จะใส่ more ก็ใส่เป็น most หรือไม่ใส่อย่างเงี้ยเพราะนั้นเรารู้แล้วว่ารูปแบบภาษาเขาเป็นอย่างเงี้ยหายไปไม่ได้ตัวใดตัวหนึ่งเราก็กาตรงนั้นเป็นคำตอบว่าตรงนี้นะผิดis much more flexible than previously thought ความคิดนะคะความคิดก็เป็นคำนาม science writer ผู้เขียนนะคะผู้เขียน write เป็นคำกริยาแต่เติม r ลงไปกลายเป็นคนนะคะกลายเป็นคนเขียนทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ science ตรงนี้ก็เป็นคำนาม Sharon Beckley science writer แล้วก็ตามด้วยชื่อคนอันนี้คือวิธีการเขียนของเขานะคะเหมือนอย่างเราเรียกอธิการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเราก็จะบอกว่า president บรรจงให้รู้ว่าอธิการที่เรากำลังกล่าวถึงนี่คือท่านศาสตราจารย์ดร.บรรจงนะคะไม่ใช่ท่านอื่น
นี่คือวิธีการเขียนตำแหน่งแล้วก็ชื่อ Sharon Begley talks อันนี้เป็น verb นะคะเพราะนั้นตั้งแต่คำว่า science writer Sharon Begley ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค talks about นะคะ verb talks about her new book อ่ะเรารู้แล้ว new book book คือนามแล้วเขาก็คอมมาแล้วก็เขียนตัวเอียงพิมพ์ตัวเอียงคำแต่ละคำเป็นตัวใหญ่เพราะฉะนั้นนี่คืออะไรคะ train your mind change your brain ฝึกจิตเปลี่ยนสมองนี่คืออะไรคือข้อความนี้ขยาย her new book เพราะฉะนั้นเราก็รู้เลยว่านี่คือชื่อหนังสือของ Sharon หนังสือเล่มใหม่ของเขาชื่อ Train Your Mind Change Your Brain สำหรับเรื่อง Part of Speech ที่เราเรียนกันมา3 อันนะคะ3 คำคือคำนามคำคุณศัพท์คำกริยา noun adjective แล้วก็ verb เป็นคำ3 คำที่ท่านจะพบบ่อยนะคะที่ท่านจะพบบ่อยท่านจะต้องใช้ต้องใช้เลยในการเขียนบทคัดย่อที่เรากำลังจะเขียนกันนะคะเป็นความรู้พื้นฐานคำนามทำหน้าที่เป็นอะไรคะใช่แล้วค่ะทำหน้าที่เป็นประธานหรือทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะของประโยคจะต้องรู้ว่าใครทำอะไรกับใครเพราะนั้นใครต้นประโยคใครหลังประโยคก็ต้องเป็นคำนามเพราะว่าคำนามหมายถึงคนสัตว์สิ่งของความคิดสถานที่นะคะอันนี้คำนามเป็น subject เป็น object ของประโยคท่านก็ต้องมีอะไรคำกริยามาใส่ตรงกลางเพื่อที่จะให้รู้ว่าคนที่เป็นประธานของประโยคเนี่ยเขาทำอะไรนะคะถ้าเขาทำกับใครกับคนไหนก็ใส่ลงไปหรือทำกับสิ่งของสิ่งไหนก็ใส่ลงไปก็ต้องเป็นคำนามอยู่ดีแต่นี้ถ้าเผื่อเราพูดถึงคำนามทั่วๆไปไม่เฉพาะเจาะจงบางทีก็งงไม่รู้หมายถึงใครเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีคำคุณศัพท์หรือ adjective มาขยายคำนามโดยอาจจะวางไว้ข้างหน้าคำนามหรือคำนามคำนั้นบวก verb to be แล้วก็บวกคำคุณศัพท์อันนี้ก็เป็นสรุปสำหรับเรื่อง part of speech ที่เราจะใช้ในการเขียนบทคัดย่อท่านเรียนแล้วนะคะท่านไปอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอ่านเนื้อเพลงภาษาอังกฤษอ่านข่าวภาษาอังกฤษอ่านสั้นๆตอนแรกๆไม่ต้องไปอ่านยาวอ่านสัก 4-5 ประโยคหรือ 2-3 ประโยคแล้วลองทำความเข้าใจนะคะในประโยคนั้นหาซิว่าตรงไหนเป็นประธานตรงไหนเป็นกริยาตรงไหนเป็นกรรมแล้วก็ดูว่าประโยคนี้เขามีความหมายอะไรการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าห้ามแปลนะคะห้ามแปลแต่ถ้าเราไม่เข้าใจคำไม่เข้าใจเนื้อหาไม่เข้าใจความหมายเนี่ยมันก็ไม่อยากเรียนนะดิฉันว่าเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นครูคนไทยนะคะคนเรียนก็เป็นคนไทยเราต้องเอาประโยชน์ของภาษาแม่นะคะที่เขาเรียกว่าภาษาแม่เนี่ย mother language เนี่ยมาใช้โดยอะไรที่เราสื่อออกไปเกิดความเข้าใจได้รวดเร็วเราก็สื่อออกไปนะคะโดยใช้ภาษาแม่แต่เนื้อหาต่างๆเราก็ต้องยึดตามหลักตามเกณฑ์ของเขาเหมือนกันเวลาท่านไปอ่านท่านจะรู้ว่าท่านเข้าใจไม่เข้าใจเนี่ยท่านก็ต้องดูว่าเนี่ยประธานคือตรงไหนหมายความว่ายังไงกรรมคือตรงไหนกิริยาอยู่ตรงไหนรวมแล้วทั้งประโยคเนี่ย
ทำความเข้าใจซิว่าคืออะไร ค่อยๆอ่านไปนะคะทีละประโยค2ประโยคไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหน้านะคะฝึกไปเดี๋ยวก็ค่อยๆเก่งขึ้นจาก1ก็เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5จนสุดท้ายอ่านหนังสือพิมพ์ได้ทั้งฉบับอ่านบล็อกได้ทั้งหน้าหรืออ่านตำราได้ทั้งเล่มใหม่ๆก็จะช้าหน่อยแต่เราก็ต้องใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆฝึกไปวันละเล็กวันละน้อยแต่ขอให้ฝึกขอให้ใช้ทุกวันแล้วเดี๋ยวก็จะใช้ได้คล่องแคล่วทีหลังนะคะเราไม่ต้องไปแข่งกับใครสิ่งที่เรากำลังจะทำนี่คือเราต้องการพัฒนาตัวเราต้องการเรียนรู้เพื่อตัวเราอ่านออกเราเขียนได้เท่ากับเราเปิดโลกนะคะแทนที่จะอ่านอะไรเขียนอะไรที่เป็นภาษาไทยเท่านั้นเราก็จะสามารถอ่านภาษาอังกฤษนะคะซึ่งข้อความที่อยู่ในหนังสือที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษซะโอ้โห 80% ได้เพราะนั้นถ้าเราสามารถอ่านแล้วเราเข้าใจเท่ากับเราเปิดโลกนะคะทำให้เรากว้างขึ้นทำให้เราเรียนรู้ได้มากขึ้นเราอาจจะทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะหลังจากที่เราสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการอ่านการเขียนการฟังการพูดได้ก็ขอให้กำลังใจนะคะว่าฝึกไปไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่อยๆฝึกไปวันละประโยค2ประโยคแล้วเดี๋ยวดีเองสำหรับบทนี้นะคะก็จบลงเดี๋ยวเราก็พักกันสักนิดหนึ่งแล้วค่อยมาต่อนะคะพอเรารู้เรื่องคำเสร็จเราก็จะมาพูดถึงประโยคแล้วล่ะเพราะว่าประโยคเนี่ยมาจากคำอย่างที่ดิฉันบอกตอนต้นนะคะเกิดจากการเรียงร้อยนะคะของคำรวมกันขึ้นมาเป็นประโยคซึ่งจะต้องมีการวางคำตามแบบแผนของแต่ละภาษานะคะถ้าเราวางสลับกันคนฟังเขาก็จะไม่เข้าใจนะคะด้วยเหตุนี้เราถึงต้องมาเรียนหลักการใช้ภาษาโดยเฉพาะในการเขียนนะคะซึ่งเป็นการเขียนเชิงวิชาการก็ต้องมีแบบมีแผนมีหลักมีเกณฑ์ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็มาต่อเรื่องประโยคค่ะ